เดี๋ยวถ้าทางแบบนี้ผมว่ายังดีกว่าไอหินเมื่อกี้นี่นะคันของพี่นิกของสภาที่ยิ้มเลยสรรหามากันเนาะพี่ต้นน่ะพี่ต้นตามมาเปล่าไม่น่ามีปัญหาต้องมีฮากันอะอยากว่าได้อีกอารมณ์เมื่อกี้พี่ลงตรงกลางเนี่ยค่อยๆมานะค่อยๆมานะแป๊บนึงแป๊บแต่ไปตรงๆได้เลยไปตรงๆพี่ต้นมาทีเดียวพี่ต้นมาเลยหักขวาหน่อยขวาหน่อยต้องเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวลุงหน่อยช่วยประคองนะเนี่ยถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังหักไปไหลอย่าผ่อนไหลไปพี่ไหลไปสวัสดีครับเดินยังเร็วอะครับเสียดยางตะกุยแม่งสงสารพี่ต้นเลย
เละเละครับเละเละจริงๆเละกันจริงๆยังเคอะรีเบลก็รีเบลครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ โอ้โหดูครับผม อันนี้ก็คัดไม้นิดนึงนะครับของปอมเองพาพอมมาโหด